สวัสดีค่ะร้านมีเมียวชอบกับเนโกะค่ะเพื่อนๆหลายๆคนคงจะสงสัยว่าร้านมีเมียวชอบคืออะไรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมารีวิวร้านมีเมียวชอบกันค่ะร้านมีเมียวชอบจะขายทุกวันเสาร์ที่ตลาดนัดกองบินจังหวัดลพบุรีค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้จักตลาดนัดกองบินเดินตรงเข้ามาเรื่อยๆจะอยู่ทางซ้ายมือฝั่งสนามกอล์ฟค่ะของทุกอย่างในร้านเนโกะไปเลือกมาด้วยตัวเองเลยนะคะมีทั้งสลามสกูชี่และของญี่ปุ่นค่ะและที่นิยมตอนนี้ก็คือขนมกระดาษค่ะสลามมีทั้งสีใสและสีมุกและมีทั้งรับมาและทำเองค่ะสกูชี่ทุกชิ้นมีคุณภาพดีไม่มีตำหนิและสโลว์มากๆเลยค่ะของทุกชิ้นเนโกะไปเลือกมาด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นก็จะขายถูกมากๆเลยค่ะขนมกระดาษขนมญี่ปุ่นถูกใจเพื่อนๆจนขายดีมากๆเลยค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาเกี่ยวกับการทำสลามสามารถฝากไว้ใต้คลิปได้นะคะยินดีตอบทุกคำถามเลยค่ะสุดท้ายนี้พบกับสกูชี่ล็อตใหม่บางส่วนสวยนิ่มบีบสโลว์มากๆเลยค่ะหวังว่าคลิปนี้คงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะฝากร้านมีเมียวชอบด้วยนะคะบ๊ายบาย